ในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Seven Habits ครับ7นิสัยที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่โด่งดังมากและผมชื่นชอบสิ่งที่คุณสตีเฟน อาร์โควีได้เอาประสบการณ์ของเขามาถ่ายทอดผ่านหนังสือเล่มนี้หากคุณอยากจะประสบความสำเร็จสิ่งที่สำคัญที่สุดในความปรารถนานั้นคือนิสัยที่ยอดเยี่ยมย่อมทำให้ท่านเจอโชคชะตาแห่งความสำเร็จนิสัยที่ไม่ได้ถูกฝึกฝนจะทำให้เราค้นพบกับความล้มเหลวและความว่างเปล่านี่คือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่เราจะไม่ตระหนักไม่ได้และหากพูดถึงการฝึกฝนนิสัยให้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จทั้งหมดอยู่ใน7นิสัยนี้ครับในเอพิโซดนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้กับหนังสือ The Seven Habits ครับ You are listening to The Library Podcast.อิสรภาพความมั่งคั่งความสำเร็จทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับความรู้ที่คุณมี The Library Premium Content เราได้นำเนื้อหาจากทุกตำราความสำเร็จมาถ่ายทอดเป็นเนื้อหาพิเศษทั้งการเอาชนะทุกสมรภูมิชีวิตจากตำราพิชัยสงครามการต่อยอดความสำเร็จที่ดีสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่จากตำรา Good to Great หรือการค้นหาความสำเร็จและความหมายของชีวิตจากตำรา Start with Why และตำราความสำเร็จด้านอื่นๆที่พร้อมจะยกระดับชีวิตสู่ความสำเร็จให้กับทุกท่านและถ้าหากทุกท่านต้องการเรียนรู้เพื่อที่จะยกระดับความสำเร็จให้ชีวิตเรายินดีและเป็นเกียรติที่จะได้เป็นเพื่อนร่วมทางทุกท่านสามารถเข้ามาเรียนรู้เนื้อหาพิเศษกับเราได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระสวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast กันอีกเช่นเคยครับในเอพิโซดนี้ครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาเรียนรู้นิสัยแห่งความสำเร็จกับ The Seven Habits หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเรื่องของหลักการสร้างนิสัยเป็นขั้นตอนมีเฟรมเวิร์กเลยและก็ยังถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้เป็นหนังสือเบสเซลเลอร์ตลอดกาลเลยก็ว่าได้ครับก่อนอื่นผมมีคำถามให้คุณผู้ฟังลองคิดกับตัวเองเล่นๆนิสัยมีความสำคัญต่ออนาคตของชีวิตขนาดไหนครับแล้วในตอนนี้นิสัยที่คุณผู้ฟังมีอยู่กำลังนำพาไปสู่ความสำเร็จหรือความว่างเปล่าครับลองตอบกับตัวเองดูเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ฝึกไม่ได้ครับนั่นคือนิสัยนั่นเองและในหนังสือของคุณสตีเฟนครับก็ได้พูดถึงหลักนิสัยทั้ง7ประการที่จะทำให้คุณมีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตผมจะแบ่งออกเป็น2ส่วนก็คือนิสัยส่วนแรกผมจะเรียกว่า private victory private victory ก็คือความสำเร็จในชีวิตส่วนตัวเมื่อคุณมี3นิสัยที่เป็น private victory แล้วคุณก็จะเอาความสำเร็จเหล่านั้นไปต่อยอดสู่ public victory สิ่งที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับหากคุณผู้ฟังได้ฟังหนังสือ High Performance Habit ที่ผมทำไปก่อนหน้านี้น่าจะเข้าใจกันดีว่าช่วงเวลาที่เราทำที่เป็น private victory เนี่ยมันจะถูกเอาไปนำเสนอกับ public victory ด้วยหากให้ผมพูดง่ายๆก็คือสิ่งที่คุณทำตอนอยู่คนเดียวจะนำไปแสดงให้กับโลกใบนี้ได้ชัดเจนมากที่สุดแล้วครับดังนั้นนิสัยในตอนนี้กำลังนำพาท่านไปที่ไหนครับถ้าหากรู้สึกว่าคุณอยากพัฒนานิสัยให้สูงมากขึ้นหนังสือเล่มนี้จะเป็นคำตอบเรามาเรียนรู้ตรงนี้กันนิสัยคือส่วนที่สำคัญที่สุดในการกำหนดโชคชะตาของคนคนหนึ่งครับไม่ใช่พรสวรรค์ไม่ใช่สภาพแวดล้อมแต่เป็นนิสัยที่ถูกฝึกฝนและการเลือกของคนคนนั้นเองดังนั้นนั่นหมายความว่านิสัยเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้พัฒนาได้ครับไม่มีนิสัยใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เราทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ดังนั้นครับผมจะพาคุณผู้ฟังมาเข้าสู่บทเรียนของหนังสือ Seven Habits ผ่าน7นิสัยเลยก่อนอื่นครับหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้คุณผู้ฟังสามารถซื้อได้จาก The Library Shop แต่ผมแนะนำให้ท่านฟังพอดแคสต์นี้ให้จบก่อนเรียนรู้ผ่านคอนเทนต์ฟรีก่อนแล้วเมื่อถึงตอนนั้นหากคุณอยากจะเรียนรู้ให้ลึกซึ้งมากขึ้นเรายินดีที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางครับก่อนอื่นที่ผมจะพาคุณผู้ฟังไปเข้าสู่นิสัยทั้ง7มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งครับที่ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพตามผมมีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังคุณผู้ฟังเคยได้ยินนิทานเรื่องชาวนากับห่านทองคำไหมครับผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะเคยได้ฟังกันตอนเด็กๆผมจะเล่านิทานคร่าวๆให้ฟังแล้วกันก็คือมีชาวนาอยู่เป็นสามีภรรยาครับเขาโชคดีมีห่านที่ออกไข่เป็นทองคำโอ้สามีกับภรรยาเนี่ยดีใจมากเลยพอรู้ว่าห่านตัวเองออกไข่เป็นทองคำเขาก็เอาไข่ที่เป็นทองนี่แหละไปขาย
เขาก็เริ่มร่ำรวยมากขึ้นทีนี้พอไข่เริ่มออกเป็นทองคำเยอะขึ้นเรื่อยๆยิ่งรวยขึ้นแต่ประเด็นก็คือเมื่อถึงวันหนึ่งครับคู่สามีภรรยาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันรวยช้าไปอะกว่าเราจะต้องรอให้เจ้าห่านเนี่ยออกไข่ทองคำมาทีละฟองมันไม่ทันอะเอางี้เราฆ่าห่านแล้วเอาไข่ทองคำมาเลยไหมเราจะต้องได้ทองคำมามหาศาลแน่ๆและหลังจากนั้นครับคู่สามีภรรยาก็จัดการฆ่าห่านเพื่อที่จะเอาทองคำแต่เมื่อสองสามีภรรยาเปิดตัวห่านออกมาสิ่งที่เขาพบก็คือความว่างเปล่าครับนี่คือนิทานสุดคลาสสิกที่เราเคยได้ฟังกันตอนเด็กๆเราอาจจะคิดว่าโอ้โหสามีภรรยาคู่นี้ทำไมโลภจังไม่อดทนเลยแล้วทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้สิหรือบางทีเราอาจจะมองว่าโอ้โหชาวนาคู่นี้ไม่ฉลาดเอาเสียเลยแต่ทุกท่านครับชีวิตจริงเราก็ทำแบบนั้นครับชีวิตจริงเราก็ทำผิดพลาดแบบนั้นนี่คือกฎ PPC คุณสตีเฟนโควีได้เอานิทานเรื่องนี้มาพูดในหนังสือเล่มนี้เราอาจจะเห็นว่าคู่สามีภรรยาที่จัดการฆ่าห่านเนี่ยเป็นคนที่ไม่ฉลาดเอาเสียเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วเราเองก็ใช้ชีวิตแบบนั้นครับเราฆ่าห่านเพื่อที่จะเอาทองคำมาผมจะเปรียบเทียบแบบนี้ครับกฎ PPC นะครับผมอยากให้คุณผู้ฟังจำกฎ3ตัวนี้ไว้ตัว P กับ PC P แปลว่า production หรือผลลัพธ์ตัว PC ก็คือ production capability หรือวิธีการหรือการกระทำนั่นเองหากคุณอยากจะได้ผลลัพธ์อะไรมาคุณก็ต้องลงมือทำซึ่งคุณก็จะต้องบาลานซ์เจ้า PPC ด้วยสมมุตินะครับไข่ทองคำจะเปรียบเสมือนตัว P เพราะเป็นสิ่งที่ชาวนาคู่นั้นปรารถนาแต่การไปฆ่าห่านมันคือการทำลาย PC หรือทำลายวิธีการซึ่งมันก็จะสูญเสียสมดุลและเขาไม่ได้อะไรกลับมาเลยถ้าคุณผู้ฟังยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเป็นบริบทชีวิตจริงสมมุติว่าผมมีเป้าหมายเป็นความร่ำรวยนะครับความร่ำรวยจะเป็นตัว P หรือไข่ทองคำแต่เผอิญครับผมทำงานหามรุ่งหามค่ำผมเสียสละทุกอย่างเลยผมเสียสละสุขภาพผมเสียสละความสัมพันธ์เพื่อที่จะเอาความร่ำรวยมาท้ายที่สุดผมอาจจะได้ความร่ำรวยมาก็จริงครับแต่ผมเสียทั้งสุขภาพเสียทั้งความสัมพันธ์เสียสุขภาพจิตเสียทั้งความสุขนั่นเท่ากับว่า PC ผมพังทลายนั่นหมายความว่าผมขาดสมดุลในการใช้ชีวิตบาลานซ์ผมพังครับแล้วท้ายที่สุดผมก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรเลยนี่คือสิ่งที่มันสำคัญมากและเรามักจะมองข้ามเรามักจะปรารถนาตัว P มากเกินไปจนไปทำลายตัว PC ครับหรือในอีกบริบทหนึ่งถ้าคุณมีแต่ PC แล้วไม่มีตัว P มันจะเป็นแบบนี้ครับหากเราตั้งใจทำงานขยันแต่ไม่ได้มีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมันจะเปรียบได้กับห่านที่คอยกินทรัพยากรผมมีห่านที่ออกไข่เป็นทองคำผมต้องเติมอาหารให้เขาผมต้องเลี้ยงเขาผมเสียทรัพยากรไปเยอะมากแต่ผมไม่รู้ว่าผมเลี้ยงเขาไปทำไมผมไม่รู้ว่าผมจะเอาทองคำด้วยหรือเปล่าผมไม่มีเป้าหมายอะไรเลยมันเท่ากับว่าผมมี PC ครับผมทำงานหนักแต่ผมไม่มี P ผมไม่รู้ว่าโปรดักชันจริงๆที่ผมต้องการคืออะไรเห็นไหมครับมันจำเป็นจะต้องทำสมดุลทีนี้เราจะเห็นได้ว่านิทานชาวนากับห่านทองคำลึกซึ้งกว่าที่เราคิดครับเพราะถึงแม้เราจะมองว่าชาวนาที่ไปฆ่าห่านเนี่ยเขาไม่ฉลาดแต่จริงๆแล้วเราก็ทำแบบนั้นหลายครั้งเหมือนกันแล้วผลลัพธ์มันเลวร้ายกว่าที่เราคิดด้วยในหลายๆสถานการณ์หรือผมจะยกในบริบทของธุรกิจอันนี้ทุกท่านจะเห็นภาพชัดสมมติมีบริษัทแห่งหนึ่งครับบริษัทแห่งนี้ให้ความสัมพันธ์กับเรื่องของตัวเลขผลกำไรลูกค้าแต่ไม่สนใจวิถีชีวิตของพนักงานเลยชีวิตwell-being ของพนักงานจะเป็นอย่างไรไม่สนใจเอาผลกำไรก่อนเอาลูกค้าก่อนที่นี้ครับวัฒนธรรมองค์กรก็จะเริ่มถูกกัดกินตั้งแต่ข้างในมันจะเริ่มส่งผลต่อคุณภาพของสินค้าบริการลูกค้าเริ่มไม่เชื่อใจผลประกอบการก็จะเริ่มตกต้นเหตุก็มาจากการสูญเสียสมดุลมันเปรียบเสมือนการฆ่าห่านเพื่อเอาไข่ทองคำเลยครับทางที่ดีก็คือบริษัทแห่งนั้นต้องให้ความสำคัญกับคนที่ทำงานให้เขาซึ่งเปรียบเสมือนห่านนะครับคนที่ทำงานในองค์กรเปรียบเสมือนห่านเลยครับหากเราเลี้ยงเขาไม่ดีแล้วเราพยายามให้เขาเร่งรัดเพื่อที่จะไปเอาผลกำไรมามันเท่ากับเราฆ่าห่านเพื่อที่จะเอาทองคำแล้วท้ายที่สุดผลลัพธ์ที่เราได้รับคือความว่างเปล่าครับแนวคิดเรื่องนี้คุณสามารถเอาไปต่อยอดเพื่อที่จะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนครับเราประสบความสำเร็จระยะสั้นไม่ได้ครับความสำเร็จเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาทำและนี่ผมได้ปูพื้นฐานเรื่องของ PPC กับคุณผู้ฟังแล้วหลังจากนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้กับกฎของ Seven Habits ครับ7นิสัยในการสร้างประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตแต่ก่อนอื่นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านตระหนักเลยก็คือการที่เราจะประสบความสำเร็จการที่เราจะมีนิสัยที่ยอดเยี่ยมทั้งหมดนี้มันต้องใช้เวลาครับ
เราไม่สามารถสร้างนิสัยที่ยอดเยี่ยมได้ภายในชั่วข้ามคืนทั้งหมดนั้นต้องเกิดจากการลงมือทำไม่ได้ทำกันเป็นสัปดาห์ไม่ได้ทำกันเป็นเดือนบางทีเราต้องทำกันเป็นปีๆแต่นั่นแหละครับมันเป็นความยากที่มีความหมายเพราะความสำเร็จเป็นเรื่องยากมันเลยมีคุณค่าที่จะให้เราลงมือทำดังนั้นจงโอบรับความท้าทายครับเอาละครับและหลังจากนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียน The Seven Habits กันนิสัยที่หนึ่งที่ผมจะพูดถึงซึ่งคุณสตีเฟนบอกเลยว่าในแต่ละลำดับคุณจะต้องเรียงลำดับนิสัยตามนี้คุณจะต้องมีนิสัยที่1ก่อนแล้วค่อยไปต่อนิสัยที่2นิสัยที่1คือ always be proactive จงเต็มใจที่จะรับผิดชอบชีวิตครับนี่คือนิสัยที่สำคัญที่สุดในการต่อยอดสู่นิสัยความสำเร็จด้านอื่นๆคุณสตีเฟนเขาบอกไว้แบบนี้หากคุณอยากจะมีชีวิตที่มีประสิทธิภาพคุณจะต้องเต็มใจรับผิดชอบชีวิตตัวเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าความสำเร็จความล้มเหลววิกฤตโอกาสหรือหายนะจะเกิดขึ้นทั้งหมดมันเกิดจากการตัดสินใจของท่านเองครับหากคุณผู้ฟังยังจำบทเรียนทั้งหมดที่ผมเคยทำได้ผมจะตีว่าคุณผู้ฟังเคยฟังพอดแคสต์ผมทั้งหมดบทเรียนของการรับผิดชอบตัวเองสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในการสร้างความสำเร็จการเต็มใจรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันคือการที่ตอกย้ำให้ตัวเองรับรู้ว่าเราคือนายของชีวิตเราจะไม่ไหลไปตามกระแสทั้งหมดมันจะต้องเกิดขึ้นจากการตัดสินใจของเราหากมันเกิดอะไรผิดพลาดจริงๆแล้วเราเองก็มีส่วนผิดและตัวเราเท่านั้นเป็นสิ่งที่ควบคุมได้มันเปรียบกับกรอบความคิดครับกรอบความคิดในข้อนี้มันคือเรื่องของ winner mindset กับ loser mindset ครับผมอยากให้ทุกท่านลองคิดภาพตามคนที่มี loser mindset เมื่อเจอปัญหานิ้วชี้ของเขาจะชี้ไปที่คนอื่นครับจะชี้ไปที่ระบบชี้ไปที่ประเทศชาติชี้ไปที่เศรษฐกิจหรืออะไรก็ตามแต่เขาจะไม่เคยชี้มาที่ตัวเองนี่คือ loser mindset การที่เรามีกรอบความคิดแบบนี้มันจะทำให้เรายอมจำนนต่อความผิดพลาดและไม่ลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนั่นแหละครับคือ loser ที่แท้จริงแต่ในทางตรงกันข้ามคนที่มี winner mindset เขาจะไม่ชี้นิ้วไปที่คนอื่นเมื่อเจอปัญหาเขาจะชี้นิ้วมาที่ตัวเองครับเขาจะบอกว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งมันเกิดจากการตัดสินใจของเขาเขาจะต้องรับผิดชอบชีวิตเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองเขาจะไม่รอโอกาสและความสำเร็จจากใครเขาจะลงมือทำนี่แหละครับคือกรอบความคิดของคนที่ประสบความสำเร็จไม่มีคนสำเร็จคนไหนมี loser mindset ครับทุกคนมี winner mindset ทุกคนรับผิดชอบชีวิตของตัวเองทั้งหมดเลยทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองโฟกัสกับตัวเองเวลาเจอปัญหาท่านชี้นิ้วไปที่ใครครับหากท่านอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตจงชี้มาที่ตัวเองอย่าชี้ไปที่คนอื่นเด็ดขาดครับการรับผิดชอบชีวิตตัวเองมันทรงพลังขนาดไหนเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังสมมติในตอนนี้นะครับผมกำลังทำงานที่ผมไม่ได้ชอบเพื่อนร่วมงานก็หงุดหงิดใส่ผมเจ้านายก็ไม่ชอบผมก็จะบ่นแหละผมจะเริ่มโทษคนอื่นคุณสตีเฟนโควีก็จะมาบอกผมแบบนี้หากผมกำลังทำงานที่ผมไม่ชอบหากผมกำลังรายล้อมไปด้วยความสัมพันธ์ที่ไม่ดีจริงๆแล้วความผิดมันมาจากตัวผมเองผมไม่จำเป็นต้องไปทำงานนี้ผมไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นแต่ผมเลือกที่จะไปทำงานนี้และเลือกที่จะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นด้วยตัวเองครับหากผมเลือกที่จะพัฒนาความเชี่ยวชาญของตัวเองเลือกที่จะยกระดับความสำเร็จแล้วก็อาจจะไปหางานอื่นเลยอาจจะไปรายล้อมกับความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นชีวิตผมก็ดีขึ้นแล้วแต่ผมเลือกที่จะจมปลักอยู่กับสภาพแวดล้อมเดิมๆดังนั้นความผิดอยู่ที่ตัวผมครับนี่คือสิ่งที่คุณสตีเฟนโควีจะมาบอกผมหรือในอีกตัวอย่างหนึ่งหากคุณผู้ฟังต้องเจอสถานการณ์รถติดทุกวันเลยแล้วคุณก็บ่นว่าโอ้โหทำไมรถมันติดสภาพการจราจรไม่ดีเลยรัฐบาลทำอะไรอยู่คุณสตีเฟนโควีก็จะมาบอกแบบนี้หากตอนนี้คุณกำลังเจอรถติดแล้วคุณเริ่มบ่นคนอื่นทีนี้เราลองมาดูกันหากคุณตื่นเช้ากว่านี้แล้วออกจากบ้านเร็วขึ้นหน่อยคุณอาจจะไม่ต้องเจอรถติดหากเมื่อคืนคุณไม่ดูซีรีส์แล้วนอนให้ครบ8ชั่วโมงคุณอาจจะตื่นมาด้วยความสดชื่นแล้วก็เตรียมตัวอย่างดีแล้วออกไปทำงานคุณก็อาจจะไม่ได้เจอรถติดหรือเมื่อคืนคุณได้เตรียมของที่จะออกมาทำงานแล้วหรือยังหากคุณเตรียมตัวดีคุณก็ไม่ต้องเจอรถติดคุณสตีเฟนโควิกก็จะตอบกลับแบบนี้เลยครับคุณไม่ต้องมาเจอรถติดแต่คุณเลือกที่จะออกจากบ้านช่วงเวลานี้แล้วก็มาเจอรถติดคุณเนี่ยแหละเป็นคนเลือกและนิสัยนี้ก็เป็นอีกนิสัยหนึ่งที่ทรงพลังที่สุดที่ต่อยอดไปสู่ความสำเร็จด้านอื่นๆดังนั้นครับเน้นย้ำอีกครั้งคุณต้องเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองด้วยความเต็มใจครับคุณจะใช้นิ้วชี้ที่ทรงพลังของคุณชี้มาที่ตัวเองเวลาเจอปัญหาเพราะทั้งหมดเกิดจากการตัดสินใจของท่านเองครับ
ต่อไปผมพาคุณผู้ฟังมาที่นิสัยที่2ครับ begin with the end in mind จงมีภาพสุดท้ายในใจเสมอครับจงมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์นั่นเองคุณสตีเฟนโควีบอกเลยว่าหากคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตคุณไม่มีเป้าหมายไม่ได้ครับคุณต้องมีเป้าหมายและวิสัยทัศน์ในชีวิตและต้องชัดเจนด้วยทีนี้มันจะมีคำถามหนึ่งแล้วเราจะต้องมีเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์ไกลขนาดไหนล่ะผมจะอธิบายแบบนี้ครับสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ได้บอกก็คือคุณจะต้องมีเป้าหมายถึงขนาดที่ว่าต้องรู้ว่าในงานศพของคุณคนในที่แห่งนั้นจะไว้อาลัยตัวคุณว่าอย่างไรผมอยากให้คุณผู้ฟังหลับตาและคิดภาพตามนะครับคุณผู้ฟังไปงานศพแห่งหนึ่งคุณเห็นผู้คนรายล้อมในพิธีแห่งนั้นและเป็นคนที่คุณรู้จักเป็นคนที่คุณผูกพันเมื่อคุณเดินไปที่โลงศพเปิดโลงศพออกมาคนคนนั้นคือตัวท่านเองครับทีนี้ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนจะต้องเริ่มกล่าวไว้อาลัยทั้งประสบการณ์ที่ได้รับจากตัวคุณบทเรียนต่างๆที่เขาได้เรียนรู้จากคุณอยากให้คนในงานนั้นพูดถึงตัวคุณว่าอย่างไรครับผมว่านี่เป็นการคิดที่ค่อนข้างลึกซึ้งในช่วงเวลาที่ผมได้อ่านมันก็ทำให้ผมได้รับรู้ว่าถ้าเรารู้ว่าในงานศพของเราอยากให้ผู้คนพูดถึงเราว่าอย่างไรเราก็อยากจะใช้ชีวิตแบบนั้นเราก็จะเริ่มมาตระหนักแล้วว่าแล้วตอนนี้เราใช้ชีวิตแบบที่เราอยากให้เป็นหรือเปล่าเรามีภาพสุดท้ายในใจหรือเปล่าเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากการไม่มีเป้าหมายคือความว่างเปล่าที่คุณจะได้เจอในท้ายที่สุดคุณต้องมีเป้าหมายคุณต้องมีวิสัยทัศน์อย่างน้อยครับหลังจากนี้5 ปีคุณผู้ฟังจะเป็นใครหรือหากให้พูดถึงตัวตนที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะเป็นได้คนคนนั้นมีบุคลิกอย่างไรเขาพูดจาแบบไหนเขาทำงานอะไรเขาเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรหากเขาเข้ามาแนะนำตัวคุณในตอนปัจจุบันเขาจะแนะนำคุณอย่างไรคำถามเหล่านี้มันจะทำให้ตัวท่านได้มาตระหนักและทบทวนสิ่งที่มันสำคัญจริงๆในชีวิตของท่านเองดังนั้นผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถามนะครับตัวตนที่ดีที่สุดของคุณจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณในตอนปัจจุบันครับผมพามาที่นิสัยที่3ผมต้องบอกก่อนว่าทั้ง7นิสัยต้องทำเป็นขั้นตอนนะครับฝึกนิสัยที่1ก่อนแล้วค่อยมาฝึกนิสัยที่2ถ้ามี1กับ2แข็งแล้วเรามาต่อนิสัยที่3 put first thing first จงทำในสิ่งที่สำคัญเป็นลำดับแรกมันคือการจัดลำดับความสำคัญและเร่งด่วนครับถ้าคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องของ Eisenhower Matrix น่าจะมีพื้นฐานเรื่องนี้มาอยู่ก่อนแล้วเราจะมาพูดถึงการบริหารและการจัดลำดับความสำคัญในชีวิตผมอยากจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่าใน1วันคุณเคยรู้สึกว่าคุณยุ่งจนจัดการอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่าผมเชื่อว่าหลายครั้งเรารู้สึกแบบนั้นทีนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองลิสต์เลยว่าใน1วันมันมีกิจวัตรอะไรบ้างที่คุณมักจะทำอยู่สม่ำเสมอเลยอาจจะเป็นดูซีรีส์ก็ได้นะครับเขียนลงไปทำงานพูดคุยกับลูกค้าเจรจาต่อรองอ่านหนังสือออกกำลังกายอะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณทำบ่อยเป็นชีวิตประจำวันเลยเขียนมันลงไปครับทีนี้ให้คุณผู้ฟังลองมองดูว่าเจ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นหรือเปล่าถ้าในเวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันใช้เวลาทำกับเรื่องที่ไม่สำคัญมันก็เป็นไปได้ยากที่คุณจะประสบความสำเร็จและบริหารเวลาชีวิตได้ดีแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณเห็นแล้วว่าส่วนใหญ่ที่ทำเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญหมดเลยเราก็จะมาดูอีกช่องหนึ่งก็คือความเร่งด่วนครับหากคุณใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับความเร่งด่วนนั่นจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีครับหากเราใช้ชีวิตอยู่แต่เรื่องสำคัญก็จริงแต่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนหมดเลยนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถบริหารจัดการเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพเราควรแบ่งแบบนี้อย่างที่คุณผู้ฟังได้เห็นภาพไปครับเราจะมีโซนที่สำคัญและเร่งด่วนลองดูว่าใน1วันเจ้าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญหรือเปล่าและถ้ามันเป็นเรื่องที่สำคัญส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เร่งด่วนหรือไม่พยายามทำในสิ่งที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนครับเพราะถ้าคุณปล่อยเวลาให้มันผ่านไปมันจะกลายเป็นสิ่งที่เร่งด่วนแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคุณบริหารความยุ่งของตัวเองไม่ได้เลยส่วนโซนล่างๆก็คือสิ่งที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนก็อาจจะจัดการให้คนอื่นทำกับสิ่งที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนไม่ต้องทำได้ยิ่งดีครับเอาให้น้อยที่สุดเช่นเล่นโซเชียลมีเดียดูชีวิตคนอื่นดูซีรีส์หากคุณอยากจะดูซีรีส์เพื่อฝึกภาษาอันนี้อาจจะมีความสำคัญระดับหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ทำแบบนั้นหากคุณผู้ฟังอยากจะบริหารเวลาให้ดีโฟกัสในโซนที่สำคัญและไม่เร่งด่วนให้มากที่สุดครับเช่นอะไรการสร้างความสัมพันธ์การออกกำลังกายการไปเจรจากับดีลที่มันสำคัญ
ซึ่งคุณรู้ว่ามันจะต้องมี Impact กับอนาคตขององค์กรแน่ๆก็จัดการเสียตั้งแต่เนิ่นๆอย่าทำอะไรจวนตัวในข้อนี้ผมจะนำบทเรียนจากตำราพิชัยสงครามมาให้นะครับจงทำในสิ่งที่ยากในขณะที่มันง่ายจงทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในขณะที่มันยังเล็กน้อยกองทัพที่จะประสบกับชัยชนะคือกองทัพที่เตรียมพร้อมในยามสงบเขาจะไม่ทำอะไรจวนตัวเมื่อกองทัพนั้นจะต้องไปรบเขาเตรียมพร้อมมาอย่างดีเขารู้อะไรสำคัญเขาเริ่มทำสิ่งที่มันสำคัญตั้งแต่ยังไม่เร่งด่วนครับนั่นคือเหตุของกองทัพที่ประสบกับชัยชนะคุณสตีเฟนโควีจึงได้เน้นย้ำเหมือนกันว่าหากท่านอยากบริหารชีวิตได้ดีเราจะไหลไปกับความเร่งด่วนไม่ได้ต่อให้มันจะสำคัญแต่ถ้าเราทำให้สิ่งสำคัญเนี่ยไปอยู่ในโซนเร่งด่วนตลอดเลยคุณก็จะยุ่งอยู่ดีคุณก็จะบริหารอะไรไม่ได้อยู่ดีดังนั้นต้องกำหนดให้ได้ว่าทั้งสัปดาห์ท่านจะทำอะไรหนังสือเล่มนี้ได้แนะนำให้ลองทำ to do list ในสเกลของสัปดาห์นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายท่านก็ทำ to do list ใน daily เป็นตารางวันอาจจะเป็น bullet journal ลองทำเป็นสเกลสัปดาห์ดูครับผมเองก็ลองทำแล้วรู้สึกว่ามันบริหารภาพรวมชีวิตได้ง่ายมากขึ้นเพราะผมรู้แล้วว่าตั้งแต่จันทร์ถึงวันอาทิตย์ผมจะทำอะไรเพราะถ้าหากเราทำแค่ daily task ครับเราจะยังไม่สามารถออกจากกรอบของความเร่งด่วนได้แต่ถ้าทำเป็นสัปดาห์คุณจะเปลี่ยนมุมมองของการจัดสิ่งสำคัญได้กว้างมากขึ้นครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังผมได้พามาเรียนรู้นิสัยที่1 2 3ถ้าคุณทำนิสัยทั้ง3นิสัยแรกได้ดีคุณจะมี private victory แหละครับคุณจะมีชัยชนะส่วนตัวแล้วเมื่อคุณมีชัยชนะส่วนตัวเมื่อนั้นแหละครับคุณค่อยพาตัวเองออกไปเอาความสำเร็จกับโลกภายนอกหลังจากนิสัยที่3ครับนิสัยที่4ถึงนิสัยที่7จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้อื่นจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นตราบใดที่เราเป็นมนุษย์การสร้างคุณค่าให้กับผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญเราถึงต้องทำงานครับการทำงานคือการแก้ปัญหาหรือสร้างโอกาสให้กับผู้อื่นเราจะมาเริ่มนิสัยข้อที่4กันหลังจากนี้จะเป็นPublic Victory ครับ Habit fourth think win-win or no deal ไม่ว่าจะทำอะไรคุณต้องคิดในมุมมองของทั้งคู่ต้องได้ประโยชน์จะต้องไม่มีใครสูญเสียหรือไม่ก็ไม่เจรจาไปเลยสิ่งนี้เป็นความสำคัญแรกๆที่คุณสตีเฟนโควีได้พูดถึงหลายครั้งที่เราจะต้องมีความขัดแย้งหรือมีการเจรจากับผู้อื่นเราต้องมีกรอบความคิดแบบ giver ครับจะต้องวินวินมีหลายวิธีในโลกมากครับที่เราสามารถโต้ตอบกับผู้คนมากมายแต่เรามักจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเราต้องเอาชนะผู้อื่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการทำเกรดเฉลี่ยให้ได้การสอบไปได้ที่1เรามักจะถูกปลูกฝังแบบนี้ทั้งที่ความจริงแล้วสิ่งที่มันสำคัญกว่าและเราไม่ค่อยถูกปลูกฝังก็คือเราต้องเอาชนะอุปสรรคร่วมกับผู้อื่นให้เป็นครับมันคือการมีกรอบความคิดแบบ winner กับ loser ครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วมันจะทำให้เราตระหนักว่าเราต้องแข่งขันกันตลอดเวลาความสำเร็จเค้กบนโลกนี้มันมีอยู่จำกัดแต่ในความเป็นจริงแล้วเค้กบนโลกนี้มีไม่จำกัดครับความสำเร็จความมั่งคั่งมีเพียงพอสำหรับทุกคนตราบใดก็ตามที่เราแบ่งปันและสร้างคุณค่าให้กันและกันคุณก็จะไม่เจอธุรกิจที่ต้องการเอาแต่ผลประโยชน์คุณจะเจอธุรกิจที่ต้องการเปลี่ยนแปลงโลกหากทุกคนถูกปลูกฝังถึง mindset win-win ครับเอาละครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่นิสัยข้อที่5 Seek first to be understand then to be understood จงเข้าใจผู้อื่นก่อนและหลังจากนั้นค่อยแสดงความปรารถนาของเราออกไปเราจะเห็นได้ว่าหลังๆจะเริ่มเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ใช่ไหมครับเพราะนี่คือพีระมิดฐานที่2ที่สำคัญและเราจะต้องดูแลให้ดีหากคุณอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตหรือหากเราอยากจะสร้างคุณค่ากับผู้อื่นเราก็ต้องเข้าใจผู้อื่นก่อนครับเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ฟังและก็เข้าใจผู้อื่นก่อนและหลังจากนั้นเราค่อยแสดงความปรารถนาให้ผู้อื่นเข้าใจมันคือการเป็น giver ก่อนครับซึ่งสิ่งที่คุณสตีเฟนโควีได้เขียนมันค่อนข้างลึกซึ้งผมจะยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าผมจะไปตัดแว่นผมไปที่ร้านขายแว่นแห่งหนึ่งผมก็ไปถามคุณหมอผมขอเรียกว่าคุณหมอแล้วกันคุณหมอครับเนี่ยผมรู้สึกว่าสายตาเบลอมากเลยผมต้องการมาตัดแว่นคุณหมอบอกผมแบบนี้สายตาเบลอเหรองั้นลองเอาแว่นของผมไปใส่ดูเพราะว่าเนี่ยผมใส่แว่นตัวนี้แล้วชัดมากเลยหลังจากนั้นผมใส่แว่นครับเบลอยิ่งกว่าเดิมเลยครับทีนี้เริ่มเป็นประเด็นหลังจากนั้นผมก็เริ่มบอกคุณหมอว่าคุณหมอแว่นที่คุณให้ผมมาเนี่ยมันเบลอกว่าเดิมอีกนะผมใช้ไม่ได้จริงๆทีนี้คุณหมอหงุดหงิดครับเฮ้ยเนี่ยผมใส่แว่นนี้มาตั้งหลายปีผมมองชัดมากเลยเนี่ยทำไมคุณจะมองไม่เห็นไหนคุณลองใส่ใหม่สิผมก็ใส่อีกรอบ
ทีนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมมองไม่เห็นจริงๆครับทีนี้คุณหมอก็ตัดสินผมเลยว่าโอ้โหคุณนี่ใช้ของแบบนี้ไม่เป็นคุณแค่ใส่ไม่เป็นเท่านั้นแหละทีนี้ผมก็เริ่มรู้สึกว่าผมไม่อยากจะตัดแว่นแล้วครับผมเดินออกจากร้านเลยคำถามก็คือถ้าเป็นคุณผู้ฟังจะไปตัดแว่นกับหมอคนนี้ไหมครับแน่นอนไม่ใช่ไหมครับซึ่งในบริบทชีวิตจริงบางทีเราก็เป็นหมอคนนั้นครับบางทีเราเอาความคิดหรือกรอบความคิดหรือเลนส์แว่นที่เรามองโลกไปให้คนอื่นโดยที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่เรายังไม่ได้เข้าใจเขาเลยด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่หลายครั้งเรามักจะมองข้ามและเราก็ทำผิดพลาดโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพการเข้าใจผู้อื่นคือสิ่งที่ไม่ฝึกไม่ได้คุณต้องเป็นผู้เข้าใจผู้อื่นก่อนคุณถึงจะสามารถแสดงความปรารถนาของตัวเองออกไปหากเราจะไปโต้เถียงกับใครก็ตามสิ่งแรกที่เราต้องการคือเราต้องการเอาความปรารถนาของเรายัดเยียดไปให้เขาแต่ในความเป็นจริงแล้วเราทำแบบนั้นไม่ได้ครับสิ่งนี้มักจะเกิดขึ้นในบริบทของครอบครัวพ่อแม่มักจะเอาสิ่งที่เขาเชื่อว่ามันถูกต้องไปให้กับลูกๆโดยที่เขาไม่ได้เข้าใจเลยว่าลูกของเราเนี่ยในช่วงเวลาที่เขาไปอยู่กับโลกภายนอกเขามีความฝันอะไรเขามีความปรารถนาอะไรหรือเปล่าความเชี่ยวชาญของเขามีอะไรที่เพิ่มมากขึ้นบางทีครอบครัวก็ไม่ได้ทำความเข้าใจลูกของเขาเลยด้วยซ้ำนี่คือสิ่งที่อันตรายมากเพราะนั่นคือการบั่นทอนความสัมพันธ์ผู้คนมักจะมีแนวโน้มที่จะยัดเยียดความคิดของตัวเองให้กับผู้อื่นโดยไม่ได้ฟังความคิดเห็นของคนอื่นจริงๆเหมือนกับแพทย์ที่แนะนำให้ผมตัดแว่นเลยครับดังนั้นครับการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่การพูดคุยเท่านั้นแต่มันคือการฟังและทำความเข้าใจการพยายามทำความเข้าใจผู้อื่นทำให้เราสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมายดังนั้นจงเป็นผู้ฟังที่ดีจงเข้าใจผู้อื่นก่อนและเมื่อถึงตอนนั้นคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีและเชื่อเถอะครับความสัมพันธ์ที่ดีในระยะยาวมันจะกลายเป็นผลตอบแทนที่มีมูลค่ามากกว่าทรัพย์สินใดๆครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่กฎหรือนิสัยข้อที่6ครับ synergize หรือ synergy การทำงานร่วมกับผู้อื่นในข้อนี้จะเกี่ยวโยงกับเรื่องของความเป็นผู้นำด้วยเราต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นเรามีความสำเร็จที่เราคิดไว้ก่อนแล้วเราก็จะต้องร่วมมือกับผู้อื่นให้เป็นครับเพราะการทำงานกับผู้อื่นครับมันมีแนวโน้มที่จะบรรลุผลได้มากกว่าการลงมือทำเพียงคนเดียวหากพูดถึงผู้นำที่มีหลักการเป็นศูนย์กลางเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรู้สึกอยากได้ผู้นำแบบนั้นมากเท่าไหร่แต่ผู้นำคนใดก็ตามที่สามารถสร้างความร่วมมือสร้างแรงบันดาลใจให้คนในทีมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ผู้นำคนนั้นเขาก็จะเป็นผู้นำระดับที่5ในท้ายที่สุดครับดังนั้นนิสัยข้อที่6เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องฝึกที่จะร่วมมือกับผู้อื่นหากคุณเป็นคนทำงานลองดูว่าคุณกับเพื่อนร่วมงานสามารถร่วมมือกันได้หรือเปล่าคุณมีเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้บ้างหรือไม่ถ้าคุณอาจจะบางทีเราอาจจะท็อกซิกใส่คนอื่นหรือบางทีคนอื่นอาจจะท็อกซิกใส่เราลองฝึกให้ตัวเองทำงานร่วมมือกับเขาได้หรือเปล่าแต่ถ้าเขาไม่เหมาะกับเราจริงๆเราก็อาจให้เขาออกจากรถบัสในชีวิตของเราก็ได้เรามีทางเลือกเสมอครับเพราะเราคือผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองมันคือนิสัยที่1คุณผู้ฟังเห็นไหมครับว่าทั้งหมดนิสัยทั้งหมดที่ผมพูดมามันเชื่อมโยงกันหมดเลยนี่คือความมหัศจรรย์ของหนังสือเล่มนี้ครับท้ายที่สุดแล้วการทำงานร่วมกันไม่ได้หมายความว่าเราทุกคนต้องเห็นเหมือนกันไม่ใช่เลยมันเกี่ยวกับการเคารพและให้เกียรติกันความแตกต่างของเรากลายเป็นแหล่งของความคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหาเมื่อมนุษย์ทำงานร่วมกันมนุษย์จะสามารถทำเป้าหมายให้สำเร็จได้ดีกว่าเดิมครับเอาละครับผมพาคุณผู้ฟังมาที่นิสัยข้อสุดท้าย sharpen the saw ครับจงรับคมขวานให้แหลมอยู่ตลอดเวลาในข้อนี้ผมจะอธิบายแบบนี้ครับหากนิสัยแห่งความสำเร็จเป็นดั่งเกมนี่จะเป็นเกมที่คุณไม่มีวันเล่นจบจนกว่าคุณจะจากโลกนี้ไปครับในข้อนี้ sharpen the saw ก็คือการรับคมหรือรับความสำเร็จรับนิสัยของตัวเองอยู่ตลอดเวลาในส่วนที่1ก็คือ sharpen the saw นิสัยทั้ง6ที่ผมพูดมาคุณจะต้องฝึกทั้งชีวิตเลยครับเราทำแล้วทำหยุดไม่ได้มันเป็นสิ่งที่ต้องพัฒนาแต่เชื่อเลยครับยิ่งเราพัฒนามากขึ้นเราเจอความท้าทายมากขึ้นเราจะชอบชีวิตแบบนั้นมากขึ้นกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เราจะต้องดูแลให้ดีมันเป็นอีกซอลหนึ่งเป็นอีกคมขวานหนึ่งในชีวิตในหนังสือเล่มนี้ได้พูดถึง4ส่วนครับถ้าคุณผู้ฟังยังจำ The 5 AM Club ได้มันจะมีส่วนที่ชื่อว่า The 4 Interior Empires ผมอาจจะพูดได้ว่าทั้ง4ส่วนนี้คือสิ่งที่คุณผู้ฟังจะต้องดูแลให้ดีทั้งชีวิต4ส่วนนั้นมีอะไรบ้างส่วนที่1ครับร่างกายครับ health สุขภาพนั่นเองนี่คือส่วนที่คุณจะไม่ดูแลไม่ได้สุขภาพที่ดีมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆถ้าวันนี้สุขภาพคุณไม่ดีคุณจะไม่คิดถึงความสำเร็จอื่นๆเลย
หลักการดูแลสุขภาพที่ดีครับผมค่อนข้างพูดบ่อยผมจะพูดถึง STF method นอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงออกกำลังกายให้ได้อย่างสม่ำเสมออย่างน้อยวันละ30 นาทีแล้วก็อาหารหากมีอาหารมากองตรงหน้าเราทุกคนรู้ว่าอาหารแบบไหนดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีเราทุกคนตอบได้3อย่างนี้ครับ STF method ถ้าคุณฝึก3อย่างนี้ได้ดี health set ของคุณก็ดีขึ้นแล้วส่วนที่2คือสติปัญญาครับ mindset ครับเรื่องของ mindset เรื่องของกรอบความคิดในการมองโลกมันรวมไปถึงเรื่องของการเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตมากขึ้นด้วย growth mindset กับ fixed mindset เป็นสิ่งที่ฝึกกันได้แต่การที่จะประสบความสำเร็จจำเป็นต้องมีแค่ growth mindset เท่านั้น growth mindset คือความคิดที่เชื่อว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่างสามารถเรียนรู้ได้เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้เราจะต้องเป็นคนที่เก่งขึ้นต้องรับขวานให้มันคมมากขึ้นแล้วถ้าคุณฝึกนิสัยในการรับสติปัญญาหรือ mindset ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอคุณก็จะเป็นคนที่ฉลาดมากขึ้นชีวิตของคุณก็จะเป็น better version ของตัวเองมากขึ้นส่วนที่3คือจิตวิญญาณ soul ครับ soul set จิตวิญญาณในที่นี้มันคือการรู้จักตัวเองคุณอยู่กับจิตวิญญาณของตัวเองบ่อยแค่ไหนหรือคุณแทบไม่ได้กลับมาทบทวนตัวเองเลยอันนี้ผมอยากให้ทุกท่านลองคุยกับตัวเองจิตวิญญาณคือสิ่งเดียวที่จะตามติดเราไปในช่วงที่เราจากโลกนี้ไปครับจิตวิญญาณเป็นเรื่องที่ต้องฝึกจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเกิดจากการที่เราออกจากกรอบเดิมๆไปเจอกับโลกใหม่ไปเจอกับความท้าทายใหม่มันคือการที่เราฝึกฝนเพื่อที่จะรับรู้ว่าตอนนี้เรามีความฝันอะไรความปรารถนาของเราคืออะไรจิตวิญญาณของเราจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมครับกับส่วนที่4คืออาจจะเรียกว่า heart set เป็น emotional แล้วก็ relationship heart set ในที่นี้ผมจะพูดถึง2ส่วน heart set ส่วนตัวก็คือการขอบคุณสิ่งที่คุณมีหากตอนนี้คุณผู้ฟังพาตัวเองมาเรียนรู้ได้ก็ขอให้ขอบคุณตัวท่านเองโทรศัพท์ที่คุณมีมันก็เป็นอีกทรัพย์สินหนึ่งที่คุณได้ครอบครองจงขอบคุณสิ่งเหล่านั้นสุขภาพที่คุณมีอยู่อาหารที่คุณได้กินในทุกๆวันสิ่งเหล่านั้นถ้าคุณขอบคุณเขาได้คุณจะรู้สึกมีความสุขครับแล้วเจ้าความสุขเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นจะถูกนำไปต่อยอดสู่ความสุขด้านอื่นๆกับ heart set ในส่วนที่2คือความสัมพันธ์คุณจะต้องลายล้อมตัวเองไปด้วยความสัมพันธ์ที่ดีคุณต้องเลือกพาตัวเองไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่สร้างคุณค่าเพราะถ้าคุณไม่เลือกคุณจะถูกเลือกเพราะท้ายที่สุดแล้วความสุขในชีวิตมันคือการเลือกของตัวเราเองไม่มีใครมากำหนดชีวิตของเราเราคือผู้เต็มใจรับผิดชอบชีวิตของตัวเองครับนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Seven Habits นะครับเป็นหนังสือที่ผมไม่ได้เอามาสรุปหมดนะครับเพราะว่าเนื้อหาเยอะมากจริงๆหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้บทเรียนนี้ให้ลึกซึ้งและผมแนะนำด้วยคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับคุณสตีเฟนโควีเขียนหนังสือภาษาอังกฤษอ่านค่อนข้างง่ายทีนี้ผมจะสรุปทั้ง7นิสัยให้คุณผู้ฟังนะครับแต่ก่อนอื่นผมจะเน้นย้ำสิ่งนี้ก็คือจงสมดุล PPC ของตัวเองให้ดีนะครับอย่าฆ่าห่านเพื่อที่จะเอาทองคำแต่จงเลี้ยงห่านให้อาหารเขาให้ดีฟูมฟักเขาให้เติบโตและจงปรารถนาว่าวันหนึ่งห่านตัวนั้นจะออกไข่ให้เราจงมีเป้าหมายที่ชัดเจนและนี่แหละครับคือเหตุผลที่ว่าทำไมนิทานเรื่องนี้มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดครับทั้ง7นิสัยเนี่ยผมจะสรุปให้ฟังนะครับนิสัยที่1 be proactive จงเป็นผู้รับผิดชอบชีวิตของตัวเองนิสัยที่2 begin with the end in mind จงมีเป้าหมายที่ชัดเจนจงมีภาพสุดท้ายจนถึงช่วงบั้นปลายชีวิตงานศพของคุณคนในนั้นจะพูดถึงคุณว่าอะไรนิสัยที่3 put first thing first จงทำในสิ่งที่สำคัญก่อนเป็นลำดับแรกนิสัยที่4 think win-win ครับจงเชื่อว่าเค้กบนโลกนี้ความสำเร็จบนโลกนี้มีเพียงพอสำหรับทุกคนตราบใดก็ตามที่เราแบ่งปันนิสัยที่5ครับSeek first to understand then to be understood จงเข้าใจผู้อื่นก่อนและหลังจากนั้นค่อยแสดงความปรารถนาของเราไปแต่จงเข้าใจพวกเขาจริงๆรับฟังพวกเขาจริงๆนิสัยข้อที่6 synergize ครับเรียนรู้ที่จะร่วมมือกับผู้อื่นความสำเร็จเป็นสิ่งที่ต้องร่วมมือความสำเร็จคือสิ่งที่ควรถูกแบ่งปันให้กับผู้อื่นดังนั้นคุณไม่ควรเก็บความสำเร็จไว้คนเดียวคุณควรทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นและข้อสุดท้าย sharpen the sawจงดูแล4ส่วนในชีวิตให้ดีอยู่เสมอจงจัดสมดุลให้ดีทั้งสุขภาพจิตวิญญาณกรอบความคิดหรือทัศนคติมันเรียนรู้กันได้ครับเรื่องพวกนี้กับส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความรู้สึกทนุถนอมความรู้สึกของตัวเองให้ดีหล่อหลอมไปด้วยกรอบความคิดของการขอบคุณและก็อยู่กับความสัมพันธ์ที่มีความหมายเท่านี้แหละครับผมกล้าบอกเลยว่าทั้ง7นิสัยนี้ถ้าคุณผู้ฟังฝึกได้
ไม่ว่าอย่างไรชีวิตของท่านก็เป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นคุณก็จะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นจนคุณอาจจะกลายเป็น best version ของตัวเองเลยก็ได้และในวันนี้ครับขอบคุณและเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันเป็นอีกพอดแคสต์หนึ่งที่ผมอัดค่อนข้างยาวในช่วงแรกผมลืมเปิดไมค์ด้วยก็ทำใหม่ครับและในวันนี้ครับเป็นเกียรติและยินดีมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ตำราความสำเร็จจาก The Library คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ใน Premium Content นะครับแต่ก่อนอื่นหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นพัฒนาหาความรู้เพื่อที่จะยกระดับชีวิตตัวเองเอาความรู้ฟรีนี่แหละครับไปต่อยอดความสำเร็จก่อนและเมื่อถึงจุดหนึ่งถึงจุดที่คุณผู้ฟังรู้สึกว่าอยากจะสำเร็จมากกว่านี้อยากจะรู้ลึกในเรื่องของความสำเร็จมากกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเข้าไปเรียนรู้ใน Premium Content ของพวกเราได้ครับถึงตอนนั้นก็ยังไม่สายในวันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ